วันนี้จะมารีวิวแก้วปั่นน้ำผลไม้นะครับยี่ห้อ Aquanetic นะครับก็ตัวนี้นะครับมีขายที่เซเว่นราคา300ประมาณ329ไม่แน่ใจราคาประมาณนี้นะครับเปิดกล่องมามันก็จะมีตัวแก้วนะครับไปรับประกันสินค้าเปิดให้ดูก่อนโอเคก็ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้1เส้นนะครับที่เป็นไมโคร USB นะครับแบบว่าหัวรุ่นเก่าSamsungรุ่นเก่านั่นเองด้านบนนะครับก็จะมีตัวแก้วแล้วก็จะมีปุ่มตัวนี้กดแล้วมันจะทำงานเลยนะครับตัวนี้ชาร์จไฟช่องชาร์จ USB นะครับที่เป็นจุกยางนี่เห็นไหมก็เสียบเข้าไปมันก็จะชาร์จไฟนะครับตัวนี้จะเป็นประกันของเขานะครับก็เขาติ๊กมาเลยอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรจะเป็น QC นะครับวิธีตรวจ QC เขาจะให้ดูตัวแก้วก่อนพลาสติกอะคริลิกนะครับมีserial number เขาด้วยโอเคตัวนี้เขาบอกกินไฟใช้ไฟ50 วัตต์นะครับก็เป็นเสียบตัวชาร์จไฟโทรศัพท์5 โวลต์1 แอมป์ก็ตัวนี้เป็นยางรองนะครับยางรองกันลื่นไม่มีอะไรตัวนี้ก็อันนี้จะเป็นส่วนหลักนะครับส่วนมอเตอร์เลยก็ด้านในนะครับไม่มีซีนไม่มีอะไรเลยนะตัวนี้จะเป็นไวมีดปุ่มอย่างที่บอกก็คือตรงนี้กดปุ่มระวังนะครับนี่เป็นสายห้อยกดปุ่มตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานเราต้องใส่ปิดเข้าไปก่อนนะครับมันเป็นเซฟตี้ของมันสุดยอดเลยจริงนะครับมันจะไม่ทำงานไม่ต้องกลัวว่ามันจะปั่นโดนมือเดี๋ยวผมขอดูก่อนมันมีสวิตช์ตรงไหนมันมีสวิตช์ซ่อนอยู่ในนี้ครับโอเคตรงนี้ถ้ามันไม่ปิดโดนครับมันจะมีซีนยางด้วยตัวนี้กันน้ำหกออกแล้วก็มีปุ่มเซฟตี้นะครับถ้าเราไม่ใส่เข้าไปมันก็จะกดไม่ได้เนี่ยนี่ไม่หมุนพอใส่ดับบุนเข้าไปได้ยินเสียงไหมให้ดูนี่ครับโอเคกดมันก็ทำงานปล่อยก็ดับนะครับกดติดปล่อยดับนะครับสวิตช์กดติดปล่อยดับก็อย่างนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ลองปั่นเลยนะให้ดูตัวใบมีดก่อนแล้วกันชัดๆก็ไม่ได้มีความคมอะไรเลยนะครับเวลาจับรู้สึกว่ามันไม่คมเลยแต่ว่ามันน่าจะใช้ปั่นน้ำแข็งปั่นอะไรได้กล้วยเหรอเอาไว้เดี๋ยวผมจะรีวิวเมนูใหม่ขึ้นมาให้ดูนะครับที่จะปั่นเดี๋ยวเราไปรอดูติดตามกันถ่ายคลิปเลยครับAquaneticถ้วยปั่นทีนี้นะครับเราก็จะมาลองปั่นกล้วยปั่นนะครับก็ง่ายๆก็คือใส่น้ำแข็งใส่น้ำแล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะครับก็เติมน้ำเท่าที่ถึงขอบยางนะครับระหว่างช่องที่เป็นพลาสติกใสนะครับจนถึงขอบยางด้านล่างนะครับมันก็จะพอดีเวลาปิดฝาเราก็จะไม่ล้นออกมานี้ขอเร่งความเร็วนะครับนี่ก็จะปั่นให้ดูเลยปั่นเข้าไปนะครับเห็นไหมปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับทีนี้เราจะต้องเขย่าบ้างนะครับหรือว่ายังไม่ต้องใส่น้ำจนเต็มก็ได้เราค่อยเติมน้ำทีหลังนะครับมันจะทำให้ไม่ข้นเกินไปนะครับเวลาปั่นถ้าข้นเกินไปก็จะปั่นไม่ออกนะครับเราต้องระวังเรื่องการใส่น้ำด้วยนะครับถ้าเหลวเกินไปมันก็เนื้อก็จะเหลวเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ไม่อร่อยได้นะครับนี้เราก็จะปั่นนะครับปั่นจนกว่าจะเข้าที่เราเห็นว่าเข้าที่เราก็จะลองเปิดออกมาเคลียร์ดูก็ได้นะครับถ้ามันไม่เข้าที่เราก็ใส่น้ำแล้วก็ปั่นอีกแต่ว่าระวังอย่าให้น้ำล้นออกมาทีนี้ก็ปั่นจนเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับปั่นอย่างเดียวนะครับก็รสชาติดีเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลองหาซื้อนะครับมาปั่นกันได้นะครับโดยที่มันใช้งานได้ประมาณชาร์จหนึ่งครั้งก็จะปั่นได้ประมาณ2 ถ้วย 2 แก้วนะครับก็ทำให้เราสะดวกนะครับเวลาเราจะทำอะไรอย่างเช่นกินกล้วยปั่นอย่างนี้นะครับใครที่กินยากนะครับก็ทำได้ง่ายๆนะครับเราลองดูนะครับ